วัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำนิวยอร์กชีสเค้กค่ะนิวยอร์กชีสเค้กเป็นชีสเค้กเข้มข้นทำง่ายไม่ต้องใช้เครื่องตีคนรักชีสต้องไม่พลาดเมนูนี้นะคะอัตราส่วนและปริมาณกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราเตรียมพิมพ์ก่อนค่ะใช้เป็นพิมพ์ขนาด16เซนนะคะเป็นพิมพ์ที่ถอดก้นได้ค่ะทาเนยให้ทั่วทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างค่ะจากนั้นก็วางกระดาษรองอบค่ะให้วางกระดาษรองอบที่ด้านข้างนะคะต่อไปก็หุ้มด้วยฟอยล์ค่ะเนื่องจากเราจะอบแบบรองน้ำนะคะให้หุ้มฟอยล์เพื่อกันน้ำเข้าไปในพิมพ์เค้กค่ะจากนั้นค่ะให้เรานำเนยไปละลายค่ะใช้เป็นเนยสดเค็มนะคะถ้าใครใช้เนยจืดก็ให้ใส่เกลือเพิ่มไปเล็กน้อยค่ะต่อไปค่ะให้เรานำบิสกิตไปใส่ในถุงซิปนะคะแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะหรือถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใส่เครื่องปั่นได้เลยนะคะหลังจากบดบิสกิตจนละเอียดแล้วเราก็ใส่เนยละลายที่เราละลายไว้ค่ะปิดถุงซิปแล้วก็คลุกเคล้าเนยและบิสกิตให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วเราก็นำบิสกิตที่ได้ไปเทใส่พิมพ์ค่ะจากนั้นก็ใช้ไม้พายค่ะกดบิสกิตให้แน่นนะคะแล้วก็กรุบิสกิตให้ขึ้นไปด้านข้างเล็กน้อยค่ะหรือใครจะไม่กรุขึ้นไปด้านข้างก็ได้ค่ะสามารถใช้ก้นถ้วยกดลงไปแบบนี้นะคะเพื่อช่วยให้บิสกิตแน่นขึ้นค่ะเสร็จแล้วจะพักไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะต่อไปเราก็จะไปตีครีมชีสค่ะก่อนที่จะนำครีมชีสออกมาใช้ให้เรานำออกมาพักไว้นอกตู้เย็นเพื่อให้ครีมชีสอ่อนตัวลงนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็คนครีมชีสกับน้ำตาลให้เข้ากันใช้ตะกร้อมือคนครีมชีสและน้ำตาลให้เข้ากันจนมีลักษณะเป็นครีมและเนียนนะคะหลังจากคนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน2ฟองตอกไข่ใส่ทีละ1ฟองนะคะเราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะจากนั้นให้เราใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้ใส่โยเกิร์ตค่ะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะใส่ไป1ถ้วยค่ะประมาณ135กรัมแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะหรือถ้าไม่ใส่โยเกิร์ตก็สามารถใช้เป็นครีมเปรี้ยวได้ค่ะจากนั้นก็ใส่วิปปิ้งครีมค่ะใส่วิปปิ้งครีมแล้วก็คนให้เข้ากันตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะสุดท้ายใส่น้ำเลมอนหรือน้ำมะนาวนะคะใส่น้ำเลมอนหรือน้ำมะนาวลงไปจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้เรานำไปเทใส่พิมพ์เค้กที่เรากรุด้วยบิสกิตไว้นะคะโดยเทผ่านกระชอนค่ะเพื่อให้ได้เนื้อครีมชีสที่เนียนค่ะเทส่วนผสมลงไปหมดแล้วก็ให้เราใช้ไม้คนเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงไปในถาดรองอบค่ะให้สูงประมาณครึ่งเซนนะคะเราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่าง160องศา60นาทีแล้วก็ต่อด้วย180องศาอีก20นาทีหรือจนกระทั่งสีสวยค่ะพอได้หน้าสีสวยแล้วนะคะเราก็จะปิดเตาค่ะแล้วก็พักเค้กไว้ในเตาอีก1ชั่วโมงนะคะหลังจากพักไว้จนครบ1ชั่วโมงแล้วก็นำเค้กออกมาจากเตาอบค่ะจากนั้นก็จะพักเค้กไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย6ชั่วโมงหรือพักไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะโดยนำฟอยล์มาปิดด้านบนหรือใช้พลาสติกแรปติดด้านบนก็ได้ค่ะต่อไปเราจะมาทำซอสสตรอเบอรี่ค่ะนำสตรอเบอรี่มาใส่ในภาชนะค่ะตามด้วยน้ำเปล่าน้ำตาลทราย
และแป้งกวนไส้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนแป้งกวนไส้ละลายจากนั้นก็ให้เราเปิดไฟอ่อนค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งส่วนผสมข้นหนืดนะคะจะใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะถ้าอยากให้สีสวยงามก็สามารถใส่สีผสมอาหารลงไปเพิ่มได้ค่ะพอส่วนผสมข้นหนืดดีแล้วนะคะเราก็จะปิดไฟค่ะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็นำซอสสตรอเบอรี่ที่ได้มากรองผ่านตะแกรงอีกครั้งหนึ่งค่ะบดสตรอเบอรี่ให้ละเอียดผ่านตะแกรงนะคะถ้าใครมีเครื่องบดก็สามารถใช้เครื่องบดได้ค่ะจากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะหลังจากพักเค้กไว้1 คืนนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะนำฟอยล์ที่ปิดอยู่ออกนะคะแล้วก็นำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะชีสเค้กที่ได้มีสีสวยแล้วก็น่ารับประทานมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาตัดชิมเค้กกันค่ะใช้มีดที่มีความคมนะคะตัดลงไปในเค้กเลยค่ะนิวยอร์กชีสเค้กสูตรนี้นะคะจะทานกับซอสสตรอเบอรี่หรือว่าจะทานเปล่าๆก็ได้ค่ะอร่อยทั้งคู่นะคะทำไม่ยากนะคะเมนูนี้ถ้าใครชอบชีสเค้กก็อย่าลืมลองทำสูตรนี้ดูนะคะทำง่ายๆนะคะจะทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะนิวยอร์กชีสเค้กสูตรนี้มีรสชาติชีสเข้มข้นมากค่ะพอราดซอสสตรอเบอรี่เข้าไปก็จะอร่อยลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบชีสเค้กก็อย่าลืมไปลองทำเมนูนี้นะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ